2010 ถึง 2016 2010แต่ก่อนที่จะติดทีมชาติต้องแข่งมาในระดับในประเทศครับก็ยังไม่ติดทีมชาติตอนนั้นแข่งตั้งแต่ปี 2007 2008 นะครับแข่งมาเรื่อยๆจนมารับใช้ชาติตอนปี 2010 มาถึง 2016 ตอนนั้นเป็นวีแกนยัง ตอนที่เป็นวีแกนที่แข่งนัดสุดท้ายก็คือปี 2016 คือ2016เป็นวีแกนแล้วก็ ผ่าตัดไส้ติ่ง 2015 นะครับ แล้วก็มากินมังสวิรัติที่เป็นแบบจะเป็นวีแกนแล้ว แข่งนัดสุดท้ายคือหลังผ่าตัดไส้ติ่งตอนนั้นคิดว่าปีนั้นเป็นปีที่คิดว่ามันยากมากเลยเพราะใหม่มากในเรื่องของการกินลดการกินเนื้อสัตว์ใหม่ก็คือ 2016 นี้ได้อันดับ 4 การสุดท้ายที่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลยอันดับ 4 ของโลกนะ โอ้อันดับ 4 ของโลกนะคะไม่ใช่ของไทยค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นก็เล่นเหรียญทองแดงชิงแชมป์โลกปี 2012 2014เป็นแชมป์ประเทศไทยด้วย 2012 แชมป์ประเทศไทยปี ครับนอกนั้นก็เป็นรองแชมป์มาตลอดนะเป็นรองแชมป์มาเรื่อยๆเป็นรองแชมป์บ้างเป็นที่ 3 บ้างนะครับแต่จะติดถ้าในระดับประเทศจะติด 1 ใน 3 ตลอดเข้าชิงแล้วอยู่1 2 3อะไรประมาณนี้ครับแต่ระดับนานาชาติก็จะอยู่ที่ติดเข้าไฟตลอดเลยเข้าชิงตลอดทุกปีนักเพาะกายเนี่ยตัวใหญ่กว่าพี่ทีมมีเยอะมากเป็นนักเพาะกายเป็นรุ่นน้ำหนักนะครับพี่ทีมได้แข่งรุ่นเป็นโมเดลใช่ไหมเป็นโมเดลกับฟิตเนสเป็นโมเดลเนี่ยจะแบบตัวใหญ่จริงอยู่แต่ว่าเราต้องให้เป็นว่าให้เหมือนนายแบบอะไรประมาณนี้อย่างตูนก็เป็นรุ่นเป็นโมเดลเขาเรียกเป็นโมเดลที่10มันจะมีแบ่งความสูงแบบ2รุ่นมันคือรุ่นความสูงไม่เกิน170 เซนติเมตร75 เซนติเมตรกับสูงเกิน175 เซนติเมตรขึ้นไปประมาณนี้ยิงพี่สูง175พี่ก็เลยแข่งได้ทั้ง2รุ่นจะลงมารุ่นไม่เกิน175ก็ได้เพราะจะแข่งรุ่นเกิน175ที่ไปก็ได้อยู่ที่แบบเส้นตัดได้เส้นตัดพอดีนะบางทีก็แข่งรุ่นลงมาแข่งบางทีก็แข่งรุ่นลำสูงเกิน175แต่ทุกวันนี้มีความสูงเกิน180ขึ้นไปก็มี3ประเภทตอนนี้ครับก็จะเป็นเหมือนผู้ชายหุ่นดีใส่กางเกงชายหาดที่ไปเดินเท่ๆครับส่วนในอีกรุ่นที่ทีมแข่งก็จะเป็นรุ่นเมนฟิตเนสครับฟิตเนสก็จะเป็นประเภทแบบมีตีลังกา มีการแสดงด้วยที่เราใช้ความแข็งแรงในการประกอบท่าเคยเห็นที่เป็นตีลังกาเวลาไปงานอะไรเงี้ยจะชอบมาด้วยกันตีลังกาคนก็จะมีหามากแล้วเวลาไปแข่งวิธีจะต้องทำหุ่นไปเพื่อแข่ง2รุ่นแล้วก็ต้องซ้อมยิมนาสติกอะไรด้วยนะครับมันมีภาระ2รุ่นนะบางคนเขาจะต้องเฉพาะเจาะในรุ่นของเขาเลยเขาทำเต็มที่ในรุ่นของเขาเลยแต่เราก็มันเหมือนว่าทั้งสองรุ่นแต่ถ้าจะทำตัวแห้งมากๆเกินไปก็ไม่ได้ซึ่งเมนโมเดลเนี่ยก็จะต้องทำตัวให้มันเป็นให้มันแห้งก่อนเวลาขึ้นไปโหลดคาร์โบไฮเดรตเข้าไปหลังจากที่ไม่ได้กินมาหลายวันก่อนที่ไปแข่งมันต้องมีการโหลดพวกแป้งพวกนี้เข้าไปก็คนละเข้าไปเพื่อให้กล้ามฟูก่อน1 คืนที่จะขึ้นไปแข่งพวกนี้จะแข่งเนี่ยเราไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตมาประมาณบางคนก็เป็นเดือนนะบางคนก็10 วันขั้นต่ำ10 วันแล้วมีการไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยใช่หลังจากที่กินมาก็กินเป็นโปรตีนอย่างเดียวเลยโปรตีนใช่ก็จะมีพวกเต็มเป้อะไรพวกนี้ถ้าคนที่ยังกินเนื้อสัตว์อย่างนี้เขาก็จะทานกับอกไก่ประมาณนี้ที่เปล่าๆเลยนะที่แบบจนกระทั่งพรุ่งนี้จะแข่งเนี่ยครับ2 วันก่อนแข่งเขาอาจจะมีการตัดโซเดียมที่เยอะรสชาติแล้วก็พรุ่งนี้จะแข่งก็หลังจากคืนนี้ผ่านอีก8 ชั่วโมงถึงเวลาแข่งก็ต้องไม่กินน้ำไปเยอะคือจะต้องขับน้ำออกจากร่างกายให้มากสุดนี่จะจิบพอแห้งจิบแล้วก็คือไปนิดหนึ่งต้องกดมากๆมันก็จะหมุนน้ำนิดนึงเขาต้องการให้น้ำในร่างกายออกมามันเยอะที่สุดเพื่อให้ตัวมันเป็นอนาโตมีไม่ถึงคือร่างกายมันต้องแห้งมากๆต้องหน้าที่มีรอยยับหน้าที่มีรอยยับแสดงว่าน้ำไม่มีแล้วคอลลาเจนหายไปประมาณนี้ลำบากเนาะชีวิตใช่อันนี้เขาทำเพื่อการแข่งขันเนี่ยกับไม่ได้ทำเพื่อสุขภาพพอมันก็จะมีผลตอนที่พอเราอดมานานๆปุ๊บใช่ไหมครับมีไม่ได้กินโซเดียมไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตปุ๊บแล้วก็ทำให้ตัวมันแห้งมากๆคืนก่อนที่จะ
ไปแข่งอีกทีหนึงหรือว่า4 ชั่วโมงหรือว่า6บางคนอาจจะ6 ชั่วโมงนะก็สามารถโหลดโดนัทเข้าไปโหลดคาร์โบไฮเดรตเข้าไปแล้วก็วอร์มครับหลังจากที่ร่างกายมันหน่วยมานานพอมันเจอแป้งเข้าไปอันดับแรกใช่ไหมครับมันก็จะเหมือนจะระเบิดกล้ามขึ้นมาเลยในการวอร์มไปด้วยมันจะวิ่งไปทางเส้นเลือดมันจะขึ้นมาเลยครับมันก็เห็นว่าเส้นเลือดระบูขึ้นมาใหญ่เพราะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กล้ามระเบิดแล้วก็ ตั้งระเบิด ยังไม่ไกลโคเจนก็คือมันมาจากการกินแป้งเข้าไปมันจะยังไม่ถูกเอาไปเก็บเป็นแฟตมันจะต้องเป็นสำรองคือพลังงานสำรองแล้วที่เป็นไกลโคเจนมันที่เป็นแป้งมันหมดแล้ว มันจะต้องไปเติมแทนที่เป็นไกลโคเจนก่อนนะครับตอนนี้กล้ามมันจะระเบิดมากทีนี้แล้วก็เห็นเส้นเลือดที่ขาเนี่ยก็ชัดเจนมากแล้วก็พอปุ๊บเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาเหมือนเดิมหลังจากที่แห้งๆมันจะฟูแล้วมันจะหุ่นดีที่สุดภายในตั้งแต่4 ชั่วโมงถึงประมาณ16 ชั่วโมงครับจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในวันนั้นครับจะเป็นช่วงที่พีคมากที่สุดบางคนก็กะเวลานับชั่วโมงไปเลยว่าให้มันขึ้นเวทีแล้วให้มันดีที่สุดประมาณนี้ ช่วงพีค ใช่ครับก็แล้วแต่ร่างกายบางคนนะบางคนก็4 ชั่วโมงแล้วฟูแล้วแต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องวางแผนโหลดก่อน8 ชั่วโมงก่อนขึ้นเวทีเนี่ยซึ่งมันก็จะมีประสบการณ์ตามที่เขาแข่งมาแต่ละแมตช์เขาจะรู้ว่า4 ชั่วโมงไม่ได้ผลกับเขาบางคนก็6 ชั่วโมงไม่ได้ผลกับเขาเขาก็จะหาช่วงเวลาที่เหมาะกับเขาซึ่งมันต้องใช้ประสบการณ์ในการแข่งขันแต่ละแมตช์มาปรับตัวเองอย่างพี่ทีมเนี่ยต้องโหลดก่อนประมาณสัก12 ชั่วโมงครับเคยปล่อยจนแห้งไปมากๆดีมากๆแบบกล้ามท้องชัดมากแต่เป็นโหลดคาร์โบไฮเดรตแล้วมันไม่เข้าไม่ทันฟูไปขึ้นบนเวทีมันจะเข้าไม่เต็มนะแต่หลังแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไปฟูสวยวันถัดไปวันที่เราไม่ได้แข่งลงจากเวทีแล้ว เราต้องเลือกเวลาลง และวันที่เราไปกินโซเดียมเข้าไปด้วยนะก็แสดงว่าโครงสร้างไปกินมันก็จะเหมาะกับการโหลดคาร์บแล้วก็เติมโซเดียมเข้าไปด้วยเพื่อให้มันระเบิดกล้าม แต่ละคนไม่ ใช่เพราะนั้นเราก็จะเก็บจากประสบการณ์ครั้งนี้ปุ๊บก็ไปทำครั้งหน้าต่อไปครับซึ่งไม่เฉพาะการเล่นเวทไม่เฉพาะการกินอาหารมาเท่านั้นมันต้องมีเรื่องของประสบการณ์เข้ามาด้วยค่อนข้างรายละเอียดเยอะ แล้วตอนนี้พี่พิมทานแกงอะไรเป็นโปรตีนหลักคะ เป็นแทมเป้สมัยก่อนก็จะซื้อแทมเป้ทานเองนะครับก็จะมีของอาจารย์จอยด้วยนะครับแล้วก็มีของเอซีมากนะครับก็ทานเองพอหลังๆมาพวกเนี่ยช่วงโควิดทำให้เราเห็นว่าเราต้องสั่งซื้อแทมเป้บางทีมันหมดไงไปซื้อร้านอาจารย์จอยมันก็หมดครับสั่งซื้อกับหลายๆคนมันก็ไม่มีเพราะว่าหมดเนี่ยเราก็เลยเคยเรียนกับอาจารย์จอยมาบ้างแล้วก็เด็กๆที่บ้านน้องฟินน้องเฟิร์สนะครับเขาก็เคยไปเรียนแล้วนะครับแต่ว่าไม่เคยทำเลยก็เลยลองชวนเด็กๆที่บ้านทำดีกว่าอาจารย์จอยก็ใจดีนะอาจารย์จอยนี่จะมาที่บ้านบ่อยเพราะเขาจะรักน้องเฟิร์สน้องฟินเหมือนลูกตัวเองเลยจอยก็จะมาสอนมาโน่นนี่นั่นครั้งนี้มันจอยก็มาสอนแล้วอีกครั้งหนึ่งก็เจาะเป็นเด็ก2 คนนี้เลยก็เป็นช่วงที่เขา เทอมหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ปิดเทอมเขาเรียกว่าช่วงโควิดเขาจะต้องเรียนออนไลน์นะครับเรียนออนไลน์แล้วบอกมีเวลาก็จอยมาสอนเด็กก็เลยทำเองนะครับซึ่งเราก็จะได้ทบทวนตามที่เคยเรียนกับอาจารย์จอยมาบ้างแล้วได้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นคือยังไม่เข้าใจแต่พอได้มาทำครั้งนี้ขั้นตอนมันก็ค่อนข้างที่ใช้เวลาในการเรียนก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับมีหน้าการทำเทมเป้แต่ละครั้งเนี่ยเราเห็นว่าเทมเป้บางคนก็จะมีความแน่นความไม่แน่นแตกต่างกันบางคนก็บางเจ้ามันจะมีกลิ่นแบบนี้บางเจ้าก็จะมีกลิ่นแบบนี้พอเราได้ทานของอาจารย์จอยค่อนข้างเป็นมาตรฐานนะครับมันแน่นมากๆนะครับแต่ว่าถือว่าได้สูตรของอาจารย์จอยต้องขอบพระคุณอาจารย์จอยเราเรียกประจอยเนาะประจอยเป็นแม่คนที่2เลยครับเด็กๆตอนนี้เด็กๆเขาก็ทำเทมเป้ทานเองที่บ้านครับทำทานเองที่บ้านเพราะว่าเด็กๆครับเขาก็อายุอย่างเฟิร์สเนี่ยคนโตเนี่ยอายุอยู่ม.6 อายุ18 ปีนะครับเขาสูงประมาณ186แล้วตอนนี้ใช่ซึ่งเขาก็ไปกินเนื้อสัตว์อย่างฟินเนี่ยก็อยู่ม.3 ฟินนี่อายุ15ฟินก็จะสูงมากกว่าพ่อนะครับมากกว่าพ่อเดี๋ยวนี้เขาก็ไปกินเนื้อสัตว์ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นว่าแหล่งโปรตีนตอนนี้พอไปซื้อให้ลูกมันต้องซื้อเยอะมากถ้าทำกินเองมันก็จะประหยัดแล้วก็เขาได้กินโปรตีนเต็มที่เป็นอาหารหลักนอกเหนือจากนั้นก็ให้เขากินธัญพืชตัวอื่นตัวแดงตัวก้าวตัวลูกไก่ไปเด็กๆก็จะหารายได้ของเขาเองเลยใน1 สัปดาห์เขาจะทำครั้งหนึ่งประมาณนี้ครั้งละ50 ก้อนประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ เขาสั่งซื้อได้ที่เบอร์บุทีเลยตรงเลย063นะครับ9942236ครับ063 9942236เอาขึ้นเบอร์ให้นะ ค คะ รับหรือว่าทางอินบ็อกซ์เฟซบุ๊กคุณอินก็ได้
นิธิวัฒน์พัฒนาอิสระพันธ์ โอเคค่ะ ในอินสตาแกรมก็พิมพ์นิธิวัฒน์นะครับ เข้าได้ขึ้นเข้าได้เดี๋ยวไว้ จ ให้ ริงๆแล้วก็จะทำเป็นแบรนด์ให้เด็กๆคือตัวเราเองไม่ได้ตั้งใจว่าจะขายแต่ว่าเหมือนว่าตอนนี้เด็กเขามีความคิดที่อยากจะช่วยคุณพ่อในช่วงของโควิดเนี่ยครับแล้วก็เขาทำแล้วรู้สึกว่าเขาได้ตังค์ไม่จะเป็นตังค์ที่ได้มาด้วยความก่อนจะเป็นแคมเปญแล้วก็เหนื่อยค่อนข้าง ใช่เพราะทำแล้วเข้าใจเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้ตังค์เล็กๆน้อยๆที่เขาหาเองได้เขาไม่ต้องขอพ่อครับเราก็เลยสนับสนุนเขาแต่ในช่วงแรกก็จะโปรโมทให้ลูกก่อนเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ให้เขาจัดการเขาเอง ถ้าใครสนใจนะคะช่วย ก็ช่วยเด็กๆนะอุดหนุนเด็กๆด้วยนะครับ ใช่ค่ะเป็นแบบเด็กที่น่ารักมากทานมาแล้วก็ช่วยพ่อ ครับนี่มี 12 สูงมาก ใช่ ทั้งโปรตีนก็สูงทั้ง12ก็สูงมีเขาเรียกว่าโปรไบโอติกเนาะมีวัตถุดิบซีดีที่ช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารระบบลำไส้เราแล้วก็จะมีพรีไบโอติกอีกนอกจากโปรไบโอติก มีทั้งเทคโนโลยี การพรีกับโปรพรีไบโอติกคืออาหารที่โคลีซีอีกหนึ่งอาหารที่เชื้อก็มีเชื้อมัน มี กิน คืออาหารเลี้ยงโต ใช่ครับใช่ โตก็คือตัวจุลินทรีย์ ใช่ใช่ครับใช่ก็มีเยอะมากเลยคาร์โบไฮเดรตก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเต็มช้อนนะครับมีคาร์โบไฮเดรตอย่างนี้ด้วยแต่ว่าไม่ได้ปริมาณเยอะมากเหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักแล้วไม่ต้องกินข้าวเลยกินคาเฟ่ก็โอเคนะ ก็คือมีครบเลยไม่ต้องหันข้าวเพิ่ม ใช่ มาก ครับใช่อันนี้ก็จะมีไก่ถั่วมีไขมันดีอยู่แล้วซึ่งข้อดีของมันคือเวลาคนกินถั่วปกติมันจะมีเขาเรียกว่าสารตัวหนึ่งเนี่ยไปกันเขาเรียกว่าไปขัดขวางการดูดซึมโปรตีนหรือว่าการย่อยด้วยเขาเรียกว่าบางอันเขาเรียกว่าเป็นแลคตินนะครับแลคตินแลคติน แท็กซี่ แลคตินใช่มันก็จะทำให้ขัดขวางกระบวนการของการย่อยแล้วก็การดูดซึมโปรตีนในถั่วบางคนกินแล้วเกิดรู้สึกว่าท้อง ไม่ย่อย ครับในขั้นตอนการเนี่ยการแช่ถั่วมันทอนเอาตัวนั้นออกไปแล้วเอาแลคตินออกไปแล้วเนาะมันจะมีฟองขึ้นมาถ้าเวลาน้องอ้อมเคยแช่กระบวนการนั้นมันทำให้แบบมันเป็นทอนเอาพิษตัวนี้ออกเพราะฉะนั้นทำให้ถั่วเนี่ยพอกินปุ๊บมันจะเป็นโมเลกุลย่อยแล้วเวลาเรามาต้มพิษต่างๆมันถูกทอนออกจากการแช่จากการต้ม ต้ม แล้วก็จากการเอามาหมักกับหัวเชื้อ ตัวไลโซปัส ได้ครับพิษต่างๆที่มันไม่ดีกินแล้วท้องอืดเกิดแก๊สหรือว่าแม้กระทั่งแบบทำให้ย่อยเอาโปรตีนไปใช้ได้ช้าได้ยากมันถูกถอนทั้งหมดจากขั้นตอนการทำบุฟเฟ่ต์อันนี้ยังถือว่าเป็นอาหารที่ยังอยู่ในกระบวนการที่เขาเรียกว่าไม่ได้ผ่านการโปรเซสนะ ค่ะ เพราะมันยังค่อนข้างที่จะมีสารอาหารคนไม่ว่าจะเป็นใยอาหารอะไรตรงนี้มันครบหมดเลยกากใยก็ครบนะครับอาหารที่ผ่านการโปรเซสก็เช่นโปรตีนเกษตรอะไรพวกนี้โปรเซสมาแล้วใช่อย่างพวกเต้าหู้นี่ถือว่าเป็นโปรเซสเลยเต้าหู้ก็เหมือนกับเขาเรียกน้ำนมถั่วเหลืองอัดแห้งแต่เหมือนกึ่งๆเนาะกึ่ง ไม่มากก็มีโปรเซสบ้างแต่เทมเป้นี่คือไม่ใช่โปรเซส ๆนี่โปรเซสใช่ครับ แล้วก็ย่อยง่ายกว่าถั่วปกติ ใช่ครับใช่ครับ โอเค ยังเป็นโฮมฟู้ดโฮมฟู้ดแพนเบสยังเป็นโฮมฟู้ดแพนเบสแล้วปกติทั่วไปก็ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายก็เป็นนักเพาะกายอะไรพวกนี้จะไม่ได้อยากสร้างกล้ามเนื้อที่มันใหญ่มากก็1 กรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโลกรัม ก็หนัก50เราก็ต้องการ 50 กรัมแค่นั้นเอง จบเลย ใช่จบเลย อะไร มี เย ขั้น อะ ต่ำครับห้ามขาดนะ ห้ามขาด ใช่ครับถ้าขาดปุ๊บร่างกายก็เรามีการสลายโปรตีนในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับมันก็จะไม่เพียงพอในการซ่อมแซมซึ่งถ้าเรากินโปรตีนขาดบ่อยขั้นต่ำแล้วเนี่ยในหลายวันถัดไปโปรตีนเราจะสลายกล้ามเนื้อเราก็จะหายไปเรื่อยๆเพราะว่าในการทำงานของระบบของร่างกายในการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อสัมพันธ์กับการซัพพอร์ตกระดูกในการดึงให้มันเคลื่อนไหวได้แล้วก็มีเอ็น3 อย่างเนาะกล้ามเนื้อกระดูกแล้วก็เอ็นนะครับถ้ากล้ามเนื้อเราน้อยแน่นอนว่ากระดูกเราจะทำงานหนักมากขึ้นกล้ามเนื้อน้อยหมายถึงว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายในการฝึกกล้ามเนื้อเลย2 ไม่ได้ออกกำลังกายสะดุ้งเลย เพราะกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงก็ต่อเมื่อมันมีการยืดหดตัวในการฝึกตลอดนะครับทีนี้เราออกกำลังกายแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอโรบิกในการวิ่งในการปั่นจักรยานซึ่งมันจะแค่ฝึกกล้ามเนื้อหัวใจกับปอดแค่นั้นเองอันนี้ผมว่าถือว่าแอโรบิกปอดกับหัวใจใช่ครับแล้วถ้าเราจะฝึกกล้ามเนื้อทุกส่วนเช่นอยากให้หลังแขนในการใช้ผมห้อยอย่างเงี้ยผมก็มีท่าฝึกหลังแขนในการเอาน้ำหนักไปต้านมา โดนตลอด หรือว่าจะเป็นหน้าแขนหรือว่าเป็นหรือว่าจะเป็นฝึกหน้าอกบางคนก็อกหย่อนๆไม่ห้อยใช่ไหมเวลาใส่กระอกตัวนี้มันจะห้อยเราก็ต้องมีการฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับบางคนก็ตรงนี้ใส่กระอกตรงนี้เป็นแหนมเลยใช่ไหมน้องอ้อมมีไหม อุ้ยไม่บอกต่อ ครับตอนนี้มันก็จะหย่อนใช่ไหมแล้วก็จะมีท่าฝึกกล้ามเนื้อมัดนี้ใน1 สัปดาห์เราควรจะฝึกกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายถ้าเรารู้ท่านี้มันจะทำให้รักษารูปร่างได้ง่ายมาก ฝึกแบบ ๆโดย เขาเรียกเวท เวทเทรนนิ่งใช่ครับอาจจะมีการแบ่งส่วนในการฝึกเช่น
วันนี้แหละแล้วเราไม่อยากฝึกเยอะแล้วเรามีเวลาน้อยแล้วฝึกแค่กล้ามเนื้อหน้าอกแค่นั้นประมาณ3 ถึง 4ท่าประมาณนี้ท่าละ4 เซตอย่างเงี้ยผมก็จะใช้เวลาประมาณ30 นาทีก็เสร็จแล้วแต่แป๊บเดียวเฉพาะหน้าอกอาจจะเพิ่มแค่หน้าแขนอกกับหน้าแขนเป็น2 ส่วนนะพรุ่งนี้เราก็พักส่วนนี้ก็ไปฝึกมาแล้วก็ไปฝึกกล้ามเนื้อหลังซึ่งก็จะมีประมาณกล้ามหลังหลังด้านข้างหลังด้านตรงกลางหลังส่วนล่างอะไรประมาณนี้ซึ่งมันมีท่าก็ใช้ประมาณ30 นาที 30 นาทีทุกวัน ใช่ โอเคค่ะ แล้วก็พอวันต่อไปปุ๊บกล้ามเนื้ออกฝึกไปแล้วใช่ไหมวันแรกวันที่2กล้ามเนื้อหลังฝึกไปแล้ววันที่3อาจจะไปฝึกกล้ามเนื้อก้นขาก้นประมาณเป็นช่วงล่างปลายประมาณนี้ครับก็เป็น สลับ อีก ไป วัน เรื่อยๆ ใช่ แต่ละวัน พอวันที่4ก็ไปฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็น4 วันครบทุกส่วนแล้วพอครบทุกส่วนเสร็จแล้วก็จะวนมาวันแรกใหม่เหมือนเดิมก็อาจจะพัก1 ถึง 2 วันก่อนแล้วก็กลับมาวนกลับมาที่หน้าอกเหมือนเดิมแล้วมันจะไม่แข็ง นี่เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อ ใช่เป็นการเพิ่ม ซึ่งคาร์ดิโอไม่ได้กล้ามเนื้อ ใช่ครับ ต้องเวทเทรนนิ่งนะคะ เวทเทรนนิ่งจะไปกระตุ้นการเพิ่มการซ่อมแซมกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่ 30% ในร่างกายจะพัฒนาให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงกับการยืดหดในการฝึกใช่ไหมครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ร่างกายจะสร้างขึ้นมาใหม่หลังจากที่เราฝึกเสร็จมันจะไม่ได้สร้างตอนที่เราฝึกเลยตอนฝึกคือการเป็นการกระตุ้นมันเฉย เพื่อให้เขาสร้าง ๆครับจากนั้นปุ๊บภายใน24 ถึง 48 ชั่วโมงเรากินอาหารที่มีโปรตีนแล้วปุ๊บมันจะไปซ่อมแซมส่วนที่เราฝึกมาให้มีกล้ามเนื้อให้มีมวลมันหนาแน่นมากขึ้นแต่ถ้าเราฝึกแล้วเราไม่ได้กินโปรตีนเข้าไปถึงเนี่ยมันก็เหมือนได้ความแข็งแรงที่มันเฉยๆแต่มวลกล้ามเนื้อมันไม่ได้เพิ่มขึ้นบางทีอาจจะเสียกล้ามเนื้อที่ซ้ำอาจจะเป็นออกกำลังกายไปแล้วทำให้เสียเวลาเปล่าไปใช่ไหมครับตอนนั้นคือถ้าเล่นวนอย่างนี้นะ4 วันจบทุกส่วนปุ๊บแล้วก็พัก1 วันแล้วกลับมาเล่นใหม่วนเป็นระบบที่เราก็จะใช้เวลาการออกกำลังกายประหยัดมากแค่30 ถึง 40 นาทีก็ได้ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับแค่วนมันก็ไม่ได้หนักมากนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งไปเล่นทุกส่วนเลยทุกส่วนในร่างกายของเรามี 7-8 ส่วนที่ต้องฝึกใช่ไหมเราไปเล่นอัดมาเดียวทุกส่วนเลยส่วนแรกๆในการฝึกที่สมมติเราฝึกเป็นส่วนแรกมันก็จะยังมีแรงฝึกส่วนที่2ไม่ได้มีแรงอยู่แต่ว่าส่วนที่3มันเริ่มไม่มีแรงแล้วพลังงานเราเริ่มหมดเกิดจะคิดไปส่วนที่4ส่วนที่5ส่วนที่6เนี่ยไม่ต้องคิดเลยว่าส่วนนั้นมันจะไม่ค่อยได้ฝึกอะไรแล้วเพราะแรงเราหมดแล้วใช่ไหมครับการฝึกเป็นวนส่วนเหล่านี้มันจะทำให้เราง่ายที่จะจำท่าได้ง่าย ก็คือวันละนิดแต่สม่ำเสมอ ใช่ครับก็เหมือนเรากินข้าวเลยเราก็ต้องกินข้าวยังกิน3 มื้อเลยแต่ว่าออกกำลังกายแค่มื้อเดียวเองมื้อเดียว ต้องมีผักต่อเนื่อง ใช่ค อั รั น บ นี้จะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อเวลาเราแก่ตัวหรือเปล่าว่าแบบกล้ามเนื้อเราไม่สลายอะไร ใช่ตอนนี้เราไม่สลายนอกจากไม่สลายแล้วมันสามารถแบบสร้างใหม่ทดแทนได้เรื่อยๆในโดยการฝึกนะครับถึงมันอาจจะมีการสลายอยู่แต่ว่าพอเรากินโปรตีนแล้วปุ๊บร่างกายมันจะรับโปรตีนเอาไปสังเคราะห์ได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายแต่ถ้าคนไม่ได้ออก เริ่มออกกำลังกายแล้วล่ะ แต่ถ้าเรากินโปรตีนเข้าไปอย่างเดียวเนี่ยมันจะเอาไปซ่อมแซมแค่1 กรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโลกรัมแค่นั้นคือให้ร่างกายมันไม่ขาดเมนเทนไม่ให้ร่างกายมันขาดโปรตีนเฉย เมนเทนแต่ว่าไม่ได้สร้าง ไม่ได้สร้างใช่เมนเทนคือผมเราก็ต้องใช้โปรตีนนะครับผิวแล้วก็เล็บมือเราก็ต้องโปรตีนใช่ไหมมันไม่ได้กล้ามเนื้ออย่างเดียวเพราะฉะนั้นสังเกตคนที่กินโปรตีนไม่ถึงเล็บจะบางผมก็จะเปราะง่ายครับพอทีนี้กล้ามเนื้อเราหายไปเนี่ยกระดูกเราก็จะทำงานหนักมากขึ้นเพราะกล้ามเนื้อจะเป็นตัวที่ซัพพอร์ตข้อต่อข้อมือข้อเข่าข้อศอกต่างๆกล้ามเนื้อเราน้อยเราพวกนี้ข้อเท้าเราจะพลิกง่ายสังเกตเราจะไม่ค่อยมีแรงในการขึ้นเดินขึ้นบันไดสมัยก่อนยกของตอนสาวๆแรงเยอะแต่พออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อมันสลายเดินขึ้นบันได3-4 ขั้นมันก็เหนื่อยแล้วแล้วมันเจ็บเข่าด้วยเพราะกล้ามเนื้อมันน้อยลงกระดูกมันทำงานหนักมากขึ้นหลังนี้ใช่ไหมพอกระดูกมันทำงานหนักมันก็แตกมันก็พูนมันก็บางลงเรื่อยๆสุดท้ายก็เอ็นเราอาจจะอักเสบเอ็นมันจะทำงานหนักมากเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ร่างกายเราแข็งแรงตลอดไม่ต้องไปหวังว่าจะผลดีหรือไม่ผลดีการฝึกเวทเทรนนิ่งเนี่ยมันจะดีของมันอยู่แล้วใช่ผลพลอยได้คือผลดี แต่เป้าหมายหลักของเราคือต้องการให้ร่างกายมันค่อนข้างมันแข็งแรงจริงๆไม่ใช่แค่ปอดกับหัวใจอย่างเดียวแข็งแรงในการยกของในการที่จะไปเจออุบัติเหตุต่างๆเช่นหกล้มอะไรเนี่ยหรือว่าของตรวจทับมันจะมีการเคลื่อนตัวที่มันเร็วกว่าและกล้ามเนื้อจะช่วยเขาเรียกว่าลดการบาดเจ็บได้มากใช่ไหมครับกับคนที่มีกล้ามเนื้อน้อยกับคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะเรียกว่าถ้าไปหกล้มเนี่ยคนที่กล้ามเนื้อเยอะเขาจะบาดเจ็บน้อยกว่าเพราะเขามีกล้ามเนื้อค่อนข้างที่จะซัพพอร์ตใช่ครับนั่นเอง ฟังแล้วแบบต้องออกกำลังกายแล้วแหละ พอเราฝึกแบบนี้ปุ๊บอายุ70-80กล้ามเนื้อเราก็มันก็จะตึงตลอดเวลาเพราะมันกดยืดในการฝึกจริงๆทุกจุดเลยใช่ไหมมันจะไม่มีส่วนไหนที่มันหย่อนเลยแม้จะอายุ80อายุ90ก็ฝึกได้นะครับ
น้ำหนักเราก็เลือกใช้น้ำหนักที่เหมาะกับเรา ไม่จำเป็นต้องหนักมากเหมือนนักข้อกายทีนี้กระบวนการที่จะไปซ่อมเอาโปรตีนไปซ่อมแซมร่างกายเขาเรียกว่ากระบวนการเขาเรียกว่าเปิดระบบอนาโบลิกระบบอนาโบลิกมันจะเปิดมาต่อเมื่อการฝึกเวทเทรนนิ่งที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมีการแบบพยายามที่ยกขึ้นที่ได้ เช่นเราเล่น15 ครั้งเนี่ยทั้งหมดแรงที่10 ครั้งครั้งที่11 12 13ก็ต้องมีความพยายามยกขึ้นที่ไหวก็ต้องพยายามเอาขึ้นมาระบบอนาโบลิกมันจะเปิดระบบอนาโบลิกเขาเรียกว่าเป็นระบบปฏิกิริยาสังเคราะห์โปรตีนมากขึ้นกว่าคนปกติทั่วไปคนไม่ออกกำลังกายในระบบนี้จะไม่เปิดเพราะนั้นเวลากินโปรตีนเข้าไปต่อให้เยอะแค่ไหนมันจะรับแค่จำกัดใช่ไหมครับมันจะรับเอาแค่ที่มันรับได้ต่อแล้วต้องการเอาเทมเป้ไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อแต่ร่างกายเรารับเทมเป้ตัวนี้ได้ประมาณน่าจะหนึ่งในสามแบ่งเป็น3 ส่วนแล้วอาจจะรับได้แค่1 ใน 3แต่คนที่ออกกำลังกายแบบนี้มันจะรับได้หมดเต็มเลยครับวันนั้นมันจะสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วกว่าแล้วกล้ามเนื้อก็จะมีมวลมาหนาแน่นมากกว่าก็จะแข็งแรงมากขึ้นอันนี้ปฏิกิริยาสังเคราะห์โปรตีนมากขึ้นเวลาไปกินปุ๊บเนี่ยก็มันเอาไปใช้ได้หมดจริงๆต่อมื้อนะครับวันนั้นถ้าไปกินเยอะเนี่ยพอร่างกายมันรับไม่ได้เต็มที่มันก็ไม่เต็มหมดใช่ไหมกินเข้าไปเยอะมันก็เปลืองแล้วก็มันต้องขับทิ้งเนี่ยในส่วนที่รับไม่ได้มันต้องขับทิ้งก็มันก็ ไม่คุ้มเลยคนนี้ ใช่มันก็จะเป็นขับ อยู่ที่พุงไม่ใช่ ตัวที่จะต้องขับโปรตีนที่มันเกินทิ้งมันคือไตไงไตเราจะทำงานหนักใช่พอเรากินโปรตีนเข้าไปเยอะมันรับไม่ไหวมันเกินเนี่ยไตเราก็ต้องทำหน้าที่ที่ต้องขับโปรตีนตัวนี้ทิ้งออกไปนะบางส่วนก็ไปเก็บเป็นส่วนเกินนะครับแต่ส่วนใหญ่ไตจะทำงานหนักวันนี้การกินโปรตีนมากๆต่อมื้อเกินไปโดยที่ร่างกายมันรับไม่ได้ก็ไม่ดีก็จะมีปัญหาที่ไตแต่ถ้ากินเยอะในปริมาณต่อวันนะไตไม่มีปัญหานะกินเยอะแต่ต้องแบ่งเป็นซอยๆมื้อให้เยอะต่อวันแต่ว่าในต่อมื้อเราเฉลี่ยให้มันหารให้มันเท่าๆกัน มื้อเดียว สมมติคนที่กินอาจจะกิน5 มื้อเช่นนั้นข้อการที่เขาจะเฉลี่ยกินพออิ่มเนี่ยเห็นว่าก็อย่างตูนสมมติตูนในร่างกายก็ระบบอนาโบลิกเขาแรงมากเขาจะสังเคราะห์โปรตีนได้มากก็อาจจะกินได้3 ก้อนเนี่ยเอาโปรตีนไปใช้ได้3 ก้อนคือแบบเทมเป้ตัวนี้ได้เลยมื้อถัดไปก็จะผัดอีกสัก3 ชั่วโมงก็กินมาอีก2 ก้อนก็ได้ครับนี่ก็ข้อที่ปัญหาก็เอาไปใช้ได้หมดทุกมื้อเลยเพราะฉะนั้นการเอาโปรตีนมาใช้เขาจะใช้ได้ตลอดแล้วก็คุ้มค่ามากในการวางแผนการลดน้ำหนักก็เหมือนกันการผลที่ดีก็เหมือนกันถ้าเราเฉลี่ยกินเป็นมื้อพออิ่มแต่ว่ากระจายการกินออกไปเนี่ยนอกจากจะได้โปรตีนครบถ้วนแล้วยังเป็นเพิ่มเมตาบอลิซึมด้วยเพราะทุกการกินอาหารเนี่ยหลังจากร่างกายเผาผลาญอาหารเสร็จเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการดึงส่วนเกินเราออกมาใช้ด้วยอีก 10% นะไม่ใช่แค่ลำพังการดูดซึมอาหารหลังจากนั้นก็จะกระตุ้นเอาส่วนเกินเรามาใช้พวกแข็งมันไปออกมาใช้พลังงานด้วยเพราะฉะนั้นถ้ากินบ่อย4 มื้อก็10%เราก็ได้เพิ่มขึ้นจากการไม่ต้องมาซื้อเราเพิ่มขึ้น 10% ทุกมื้อนะครับซึ่งเอาส่วนเกินมาใช้ด้วย แต่ถ้าเรากินน้อยเมื่อไหร่ปุ๊บเราไปตัดทอนปุ๊บเนี่ยร่างกายมันก็ จะมาขึ้นก็ลด ลงใช่ตามการกินน้อยของเราเลย เพราะฉะนั้นเขาเลยให้แบบกินน้อยแต่กินบ่อยนะคะถ้าจะลด สังเกตว่าคนที่กินบ่อยๆแต่ว่ามีการวางแผนเนี่ยตัวเขาไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะแต่ตัวเขาก็กินสนุกขึ้นแต่เพิ่มแค่การออกกำลังกายเข้าไปแค่นั้นเองตอนนี้ก็มีการสอนผ่านวิดีโอคอลแล้วก็โปรแกรมซูมด้วยนะครับก็ยังมีออกไปสอนเพื่อนนอกที่บ้านในเกมบ้างว่าเราก็จะมีสเปรย์ของเราไปเองแอลกอฮอล์นะครับมีเฟสชิลมีแบกก็เบนซ์ขึ้นรถท้ายรถโดยมีเครื่องออกกำลังกายไปที่บ้าน ถ้าสนใจจะเรียนติดต่อยังไงคะ ก็ติดต่อตามเบอร์นี้ให้ไปตอน เหมือน เท เต้เลย ติด ค่ะ ต่อที่เบอ ขึ้ ร์ น นี้ ลิงก์ ครับ ใช่ไหมคะ ก็สามารถไปติดตามครูทิมได้ทั้งใน Facebook และ Instagram นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่อง I am all ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย